ตอนนี้นะครับเราต้องถึงกลับบ้านนะครับตอนนี้มีพายุใหญ่ข้างหน้านะครับเป็นดูเมฆครับมืดท้องฟ้าก็มืดไปหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าเราจะ